สวัสดีค่ะวันนี้แม่หวานพามาชมสวนนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้แม่หวานปลูกผักแล้วดายหญ้านะคะทุกคนนี่สวนแม่หวานนะคะแต่ว่าไม่ค่อยได้ดายหญ้าแบบว่ายาวไวมากทุกคนหน้าฝนนะคะทุกคนเดี๋ยวแม่หวานพาดูนะคะพริกแม่หวานเริ่มออกลูกแล้วค่ะทุกคนนี่ลูกเล็กๆก็ช่างนะคะทุกคนแต่ว่านี่เป็นผลงานของเรานะคะทุกคนจ้านี่นะคะทุกคนผลงานแม่หวานนะคะป่าพริกนะคะทุกคนนี่ดายหญ้าไม่ไหวนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นมะเขือนะคะกำลังออกลูกเลยนี่กำลังจะได้กินแล้วทุกคนนี่มะเขือนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นพริกนะคะพริกนะคะออกลูกนี่พอได้กินอยู่นะคะทุกคนไม่ดกเท่าไหร่แต่ก็พอได้กินนะคะทุกคนจ้าอันนี้เป็นพันธุ์อะไรไม่รู้ทุกคนมันจะเป็นเหมือนช่อดอกไม้เลยทุกคนดูสิเป็นช่อแบบนี้นะแล้วก็มันก็จะเป็นพริกเป็นช่อแบบนี้นะนี่พอได้กินอยู่นะคะทุกคนไม่ต้องซื้อนะคะไม่ต้องซื้อนะคะทุกคนนี่กำลังติดลูกเลยทุกคนเพราะว่ามันเพิ่งจะได้ฝนนะคะทุกคนนี่พอได้กินอยู่นะนี่นะกำลังเป็นลูกเลยทุกคนเนี่ยจับลูกเต็มเลยนะทุกคนนี่พริกไม่หวานก็พอได้กินนะคะอันนี้ดายหญ้ายังไม่ถึงนะคะทุกคนนี่ก็ดกอยู่นะพอได้กินนะเดี๋ยววันนี้แม่หวานก็จะมาดายต่อให้หมดนะคะทุกคนนี่ก็พอได้กินอยู่นะอ่อนตอนเอ็นแตนนะคะทุกคนนี่จับลูกนะคะเพิ่งจะเป็นลูกนะคะทุกคนนี่นี่เห็นไหมพอได้กินอยู่นะอันนี้ก็จะเป็นบวบนะคะทุกคนกำลังออกดอกเต็มเลยนี่บวบแม่หวานนะคะทุกคนจะออกดอกเต็มเลยนี่ใกล้จะได้กินแล้วมีถั่วพูด้วยนะคะนี่ถั่วพูเป็นดอกนะคะทุกคนแม่หวานก็เอาขึ้นตรงที่เดียวกันนี่แหละแล้วก็นี่ก็เป็นบวบนะคะทุกคนกำลังเป็นดอกเลยนี่ถั่วพูนะคะออกดอกแล้วสวยงามปลูกหลายอย่างค่ะทุกคนก็กำลังจะออกนะคะนี่ผู้ใดเคยกินหมาหน่อยปะน้อพี่น้องนี่แม่หวานปลูกไว้นะคะทุกคนก็ทำให้มันขึ้นตรงนี้นะกำลังจะถอดเครือนะคะแล้วก็ผักติ้วนะคะทุกคนนี่แม่หวานเพิ่งจะปลูกได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะทุกคนนี่ติดแล้วนะคะทุกคนนี่ก็เป็นหมาน้อยนะคะนี่ใครเคยกินบ้างละเนี่ยพริกแม่หวานออกลูกเต็มเลยนะคะทุกคนดกด้วยนะคะนี่อันนี้เป็นพริกอะไรไม่รู้นี่กำลังจะออกดอกนะคะทุกคนพอได้กินนะคะทุกคนไม่ได้ขายนะคะนี่แหละสวนหย่อมเล็กๆนะคะทุกคนนี่เอาหญ้ายังไม่เสร็จนะคะนี่เป็นลูกนะคะทุกคนพริกกำลังออกลูกนะคะทุกคนนี่เต็มเลยฝนตกนะคะเมื่อคืนอย่างแรงนี่ก็พอได้กินนะคะสวนเล็กๆนะแต่หญ้าเยอะมากนะเดี๋ยวแม่หวานจะมาเอาหญ้านะคะวันนี้นี่เอามั่งแล้วแต่ยังไม่เสร็จนะคะทุกคนเอายังไม่เสร็จนะคะมีต้นมะเขือนี่มะเขือแม่หวานได้กินลูกแล้วทุกคนพี่ก็ได้กินแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นบวบนะคะทุกคนนี่อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน